นี้เป็นแบบเค็มใช่ไหม เค็มครับผมใช้ซอสสีถ้วยครับเวลาเรียนสิบกว่าหลังเลย สวยมากครับสวยเลยครับขอบคุณครับตอนนึ่งออกมาใหม่ๆก็สวยนะได้ แล้วชุดถูกแผนที่เอามาใส่คิวด้วยนะมาใส่เกมเหรอใส่เกมมาใช่ไหมเอามาใส่ แม้แล้วเนี่ย
มันมีกะทิให้ร้านขอกะทิหน่อยเนาะ